2-3 นาทีไหมถ้าเธอไม่ยุ่งอะไรขอฉันคุยด้วย2-3 คำมีเรื่องค้างใจมากมายอยู่เป็นล้านคำย่อมาแล้วเหลือแค่สั้นๆแค่ที่มันสำคัญจริงๆการุณาฟังฉันให้จบแล้วจะบวกจะลบพอตามใจถ้าเธอมีเวลาพอให้รบกวนได้ช่วยฟังความในใจสักนิดหนึ่งหลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอกี่เช้าตื่นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำไม่รู้จะทำยังไงอยากมีเธออยู่เคียงข้างกายให้เธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดให้ใครแค่เธอผู้เดียวที่ใจฉันยังไว้ใช้แต่ยังไม่มีผู้ใดเลยใจก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลยจะคิดยังไงกับฉันก็แล้วแต่เธอเก็บมันนานมากจนล้นใจอย่างนี้ก็เพราะคิดว่าเธอมีขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการฟุตตี้บาร์ครับทางสถานีวิทยุ ED.TECH Channel เราพบกันทุกวันในเวลาดีๆโดยมีดีเจนิพนธ์อยู่เป็นเพื่อนกับคุณผู้ฟังกับวันดีๆแบบนี้เริ่มต้นรายการด้วยสาระน่ารู้สรรพคุณของกล้วยกับการรักษาโรคต่างๆคนโบราณรู้จักประโยชน์จากกล้วยมานานแล้วเกือบทุกส่วนของกล้วยสามารถนำมาดัดแปลงใช้ให้มีคุณค่าได้ดังนี้ผลใช้นำมารับประทานใบใช้ห่อของทำสิ่งประดิษฐ์ต่างๆเช่นกระทงบายสีเส้นใยจากกล้วยนำมาใช้สารเป็นกระเป๋าถือสตรีประดับของใช้หลายชนิดกาบกล้วยสดนำมาหั่นคลุกดินรักษาความชื้นได้ยางกล้วยใช้เป็นสีย้อมได้ทอผ้าให้มีสีน้ำตาลไม่ตกไม่ลอกทนทานดีใบกล้วยมีขี้ผึ้งคนโบราณนำมาขัดพื้นกระดาษทำให้พื้นลื่นเป็นมันใบสดใช้เป็นเครื่องรองเตารีดที่รีดผ้าเพื่อลดความร้อนก้านนำมาตากให้แห้งทำเชือกก้านสดเป็นของเล่นของเด็กโดยเอามาขี่เป็นม้ากาบนิยมหามาแกะสลักเรียกว่าแทงหยวกเป็นลายกระหนกเพื่อตกแต่งประดับพิธีต่างๆกล้วยจึงนับได้ว่าเป็นพืชสารพัดประโยชน์และเป็นอาหารที่มีคุณค่ามากชาวอินเดียถือว่ากล้วยเป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อกระเพาะลำไส้โดยเฉพาะโรคกระเพาะหมอสมุนไพรอินเดียยืนยันมานานแล้วว่าใช้กล้วยแก้โรคนี้ได้ดีนักวิทยาศาสตร์ก็สามารถทดลองพิสูจน์หาความจริงมีการทดลองจนแน่ใจและสามารถที่จะเผยแพร่ได้แต่อาจจะมีน้อยคนที่จะรู้ว่ากล้วยเป็นยารักษาโรคได้หลายชนิด เ
ไม่ไว้ใจใจฉันร้อนหากใครมองนักก็เธอนั้นน่ารักขนาดนั้นให้มองอยู่ได้ไงช่วยเอียงมาหาหน่อยฉันเฝ้าคอยที่จะบอกรักได้โปรดอย่าโกรธฉันที่ทำไปนั้นจะไม่ทำอีกต่อไปบางทีฉันก็ยังไม่อยู่บางทีฉันก็รู้แต่ทนไม่ไหวบางทีฉันใจร้อนเกินไปโปรดจงเข้าใจที่เป็นไว้นั้นเป็นไว้ด้วยรักแต่จะคิดเกินไปแต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไปเป็นไว้ด้วยรักแต่จะคิดเกินไปแต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไปอยากให้เธอได้รู้เฝ้าดูและเข้าใจก่อนหากใครทำใจฉันสักครั้งเธอจะรู้สึกขึ้นแล้วไหม ที่เป็นไม่นับเป็นไม่ด้วยรักแต่จะคิดเกินไปแต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไปเป็นไม่ด้วยรักแต่จะคิดเกินไปแต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไปเป็นไม่ด้วยรักแต่จะคิดเกินไปแต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไปเป็นไม่ด้วยรักแต่จะคิดเกินไปแต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไปค่ะ กลับมาอยู่ในช่วงที่ 2 เรามาฟังประโยชน์ของกล้วยกันต่อเลยนะคะสรรพคุณของกล้วยกับการรักษาโรคต่างๆ เช่น โรคกระเพาะ เอากล้วยหักมุกดิบ มาหั่นตากแดด บดผง กินวันละ 4 ครั้ง ครั้งละ 1-2 ช้อน โดยใช้ผสมกับน้ำผึ้งหรือน้ำหวาน พอให้เหนียว กินก่อนอาหารครึ่งถึง 1 ชั่วโมง และก่อนนอน โรคความดันโลหิตสูง ตำราอินเดียกล่าวไว้ว่า คนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง ควรกินกล้วยสุกเป็นประจำ เพราะกล้วยมีส่วนรักษาโรคนี้ได้ดี โรคเบาหวาน ชาวอินเดียใช้ดอกกล้วยต้ม เอาน้ำมากินแก้เบาหวาน วิธีต้ม ใช้ดอกกล้วย 1 กำมือ ล้างน้ำให้สะอาด ต้มกับน้ำ 3 แก้ว ให้นาน 20 นาที กินครั้งละ 1 แก้ว วันละ 2 ครั้งเช้าเย็น ผิวกล้วยแห้ง และกล้วยสุก เป็นอาหารที่ช่วยบรรเทาโรคเบาหวานได้เช่นกัน
เรามาฟังเพลงสักหนึ่งบทเพลงแล้วช่วงต่อไปเรามาฟังประโยชน์ดีๆของกล้วยกันต่อนะคะมองฉันให้ดีอีกครั้งความจริงความฝันต่างกันแค่ไหนรักที่เธอต้องการผู้ชายที่ฝันในใจตอบตัวเองได้ไหมใช่ฉันหรือเปล่าเธออายใครไหมที่เดินกับฉันมือกับฉันภูมิใจบ้างไหมฉันจะยอมรับฟังหากเธอไม่แน่ใจก็จะพร้อมทำตามหัวใจของเธอไม่ได้เลิกรู้แค่คนบนพื้นดินทรายไม่ใช่เจ้าชายที่มีเธอได้ทุกสิ่งมีเพียงสองมือที่พร้อมจะทำเพื่อเธอด้วยรักจริงไม่มีวันจะทิ้งให้เธอต้องเสียใจเธออายใครไหมที่เดินข้างฉันกับฉันอุ่นใจแค่ไหนแม้ยังไม่ดีพอก็ไม่ต้องเกรงใจอยากจับมือกับฉันเรื่อยไปหรือเปล่าเธอด้วยรักจริงไม่มีวันจะทิ้งให้เธอต้องเสียใจและโรคสุดท้ายการปวดท้องเป็นประจำเดือนให้เอาเปลือกกล้วยน้ำว้าสุก3 กำมือเกลือแกง1 กำมือนำยาทั้ง2 อย่างใส่หม้อดินใส่น้ำพอท่วมต้มให้เดือดนานครั้งละชั่วโมงกินน้ำยาครั้งละ1 ถ้วยชาจีนก่อนอาหารเช้าเย็นมีสรรพคุณแก้ฤทธิ์สีดวงลำไส้มีอาการปวดท้องเป็นประจำเดือนเป็นไงกันบ้างคะประโยชน์ดีๆของกล้วยที่เรานำมาฝากกันในวันนี้น่าจะมีประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังมากมายเลยทีเดียวสำหรับวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ